สรุปว่าใครเป็นคนดูพี่เป็นคนดูผมมาเหรอมาจากโคราชเนี่ยนะใช่ปะสระบุรี สระบุรีมันมีแผลผมเนี่ยเป็นคนดูผมดูปุ๊บก็ส่งกันไปตอนแรกจะไปนู่นแล้วผิดพลาดผิดนัดผิด แต่ เที่ ก่ ย อ วน เที่ยวหมดเลย ยังไม่เจอตรงนี้ แล้วมานั่งดู เจอเมื่อวาน ตอนเย็นเลย ใช่ไหมตอน เจอเมื่อวาน ตอน เรีย เย็ ก น พ่อไปดูเมื่อวาน มานั่งดูตอนเย็นพอปิดร้านเสร็จ เห็นไหมไวไหม มาเลย ไวมาก ถ้าจะเป็นของเราอ่ะมันก็ได้ ถ้าไม่เป็นของเราก็ไม่ได้ ก็ดูแค่นั้นแหละก็ดูพี่2-3 คลิปนั่นแหละ คือเพิ่งมาตัดสินใจเมื่อเช้านี่นะก็อีกคนนึงลูกค้าก็บอกว่า ครับเธอขับกลับ จะย้อมแมวขายไหม่เรารถมือสองประมาณนี้ ไม่ของผมมาตรวจให้หมดอยู่แล้วไงตรวจ คนนี้นะ ผมชอบเวลาพูดอันนี้ไม่ชนโอเคผมดูผมดูแล้วไม่เป็นแต่ผมชอบเวลาที่พูดที่พูดที่มั่นใจเลยเก่งๆ บางคนอ่ะรถมือสองน่ะรถมือสองกล้าเสี่ยงเหรอเขาไม่ย้อมแมวขายเลยเครื่องเราดูไม่เป็นไว้ใจเหรอประมาณนี้บางคนเนาะบางคน ก็เครื่องก็รับประกันให้เครื่องเกียร์ก็รับประกันให้แล้วก็ไอ้บอดี้ก็รับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมได้เขียนให้ไม่ต้องกังวลเลยอันนี้ เบาสิคนทำธุระอยู่เบาก่อนปิดก่อนเดี๋ยวก็เขาไม่ขายให้ ขายแม่ ขายอยู่แล้ว ตอนแรกว่าจะจัดไฟแนนซ์ไปมาไม่จัดแล้วซื้อสดเลยนะขี้เกียจรอไฟแนนซ์ เดี๋ยวไม่มีรถกลับไงพี่ เดี๋ยวมันก็กลับใช่ไหม เดินซ้อนท้ายกันไป4 คนเลยนะ5 คน 6 คนเรานี่นะ ถ้าไปตรวจเจอว่ารถชนรถพลิกคว่ำรถน้ำท่วมเอามาคืน พ่อกับแม่กลับสวนอาบน้ำเสร็จโคบแล้วจะเอายังไงพรุ่งนี้ ก็หลานก็จะไปโรงเรียนทีนี้น่ะ ก็เลยบอกว่า วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนหยุดวันนึง จะพาไปสมุทรสาครว่างี้ก็ตัดสินใจมาเลยไวไหมอุตส่าห์มาจากแก่งคอยสระบุรีอ่ะมาถึงนี่อ่ะคิดเอาหลานก็ขาดโรงเรียนด้วย ที่โน่นก็เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะเต็นท์รถน่ะ มานี่ถูกแล้วแม่ ทีแรกก็กะว่าจะวางสัก3-4 แสนไม่กี่เดือนแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็มาค่อยมาโปะคุยกันอย่างนี้อ่ะอันนี้ไป แล้ว139,000 อันนี้ไปรับก่อนเดี๋ยวค่อยโอนทีหลัง อันนี้ไปก่อนเท่ากับ 290,000ตอนนี้ขาดอีก 245,000 เอา45,000ได้ก่อนเดี๋ยว2 แสนค่อยโอน อันนี้ไปก่อน 45,000ลบ 45,000ไป มันอยู่ใน2 แสนทีเนี้ยมันเยอะจังในธนาคารนี่นะวิธีจะขโมยตังค์เวลาแกหลับคือยอดที่ระบุเกินวงเงินต่อวัน ปลดล็อกเลยพี่เข้าไปตั้งเฟืองเอาเป็นโอนวันละ5 ล้านเลยไหมแม่ มันไม่มีแต่ร้านพ่อนี่ วงเงินต่อวัน10,000 เดียวนะ เขาตั้งให้10,000 เดียว เพราะว่าอันนั้นบัญชีนี้มันไม่ได้ใช้เลย แค่ไม่น่า จะเอาโยกเขาเข้ามานี้เข้ามายิก เขาไม่ดี แม่เข้าเกิน แม่ก็เงินประมาณอย่างนี้ เอายกขึ้นที่สูง หันออกไปแม่ เข้ามาดูกล้องเดี๋ยวยิบได้ ก็อยู่แล้วเหรอ สักทีนึง ๆ2 รอบ เอามือลงแล้วจัดการให้พิตา วันนี้เขาเป็นแม่ลูกกันนะน่ารัก กรุงไทยประเทศเนี่ย เวลามาบอกว่าพ่อช่วยจ่ายเวลาแล้วพ่อเฉยเลย เมื่อกี้ได้ยินพ่อบอก100,000อยู่เขาก็ไม่บอกว่าโอนได้เจ้ากับเพราะว่า ขึ้นรถไปก็ได้ขึ้นรถไปก็โอน เดี๋ยวโอนกลับคืน เดี๋ยวโอนกลับคืนด้วย 2 แสน เดี๋ยวดูก่อนมีข้าวอยู่ป่ะมีข้าวเลยนะแล้วเหลืออีกอันนึง อะไรแม่ ค่าน้ำมันรถ ก็ลดไป รถไปแล้ว 4,000 4,000 ไม่มีอีกแล้วหรอ เก็บนี่เลยเก็บ2 คนนี่ มาถึงจะเอาคันนี้ เรียบร้อยไหมไปเดี๋ยวเราไปลองรถกัน แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเบามากเดี๋ยวพี่ลองขับเบามากปิดสลูปก่อนไหมตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราจะเปิดผ้าม่านเนี่ยก็เปิดตัวนี้นะพี่เนี่ยเปิดผ้าม่านเดี๋ยวได้เนี่ย ปิดหมดเลยพี่ได้เนาะ วิ่งนะทำไปเล่นถ้าเราขับรถดีๆแบบนี้นะพี่ขับกลับสระบุรีใช่ไหมอันนี้ผมพูดถูกแล้วมันจะไวมากแล้ว มันจะไวมากแล้วก็แป๊บเดียวจะไม่เหนื่อยด้วยเดี๋ยวลองขับกลับดูสิฟิลมันจะแบบอีกฟิลนึงเลยอะ ยาวเลยใช่ไหม ตรงไปได้ครับ หรือต้องยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์น
ตอน ถ้าตรงยาวนี่กลับบ้านพี่ได้เลยนะ แล้วพ่อจะเหงาเลยนะ เราต้องกลับแหละ แต่ว่าพี่ลองไปก่อนเท่าที่พี่ลองได้ อั อะ นนี้แหละนี่แหละ เออ เดี๋ยวผมจะลองยาวเลยมีอะไรผมโทรมาบอก อะไรโทรมาเลยไม่ต้องยาก มีหนังสือรับประกันมีอะไรกันอยู่ รั แล้ บ ว ประกันอยู่ ใช่ไม่ต้องห่วง อุตส่าห์วิ่งมาขนาดนี้ไว้ใจขนาดนี้เดี๋ยวบริการให้เต็มที่ มาขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องห่วงพี่ แล้วผมไปเจอพี่เอาลงไง เออ เจอปุ๊บส่งในไลน์กลุ่มบ้านตัวเองนะ เสร็จเลย ให้เรียบร้อยแหละครับ ไม่ได้ดูนานนะพี่คือแบบคนมันถูกใจผมชอบเวลาพี่โพสต์ขายรถใช่ไหมพี่ ครับ พี่แบบพี่เร็วแล้วพี่แบบเป๊ะอะปั๊บมาไง ให้ดูหมดอะเนาะรอบคันเนาะ อันนี้มันดีนะ อันนี้ไม่ชนไม่เฉียวไม่อาร์ตว่าองค์อาร์ตจริงๆไปองค์อาร์ตเราไม่รู้หรอกเราดูไม่เป็นเราดูเราไม่เป็นถูกไหม ครับ พี่ตรงไปก่อน อ่ะ พี่ลองเกียร์นะ พี่ลองเชนลงมาก่อน ดึงลงมา ดึงลงมาเป็นเลข 5 เห็นปะ อันนี้แค่5เหรอ แม้เวลาขึ้นเขาลงห้วยถ้ามี อ๋อ ระบบเกียร์สปอร์ตอย่างนี้ก็ขับง่ายแล้ว อ๋อ ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนพี่ไม่ดันมันก็ลากเกียร์อย่างนั้นเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย เหมือนเลย อันนี้ผมรู้แล้วมันคืออะไร คืออะไรพี่ ปั่นหลัง ปัดหลังมัน อ่า อยู่มันแวบข้างหลัง ศึกษาไปด้วยกันนะพี่นะ เฮงๆปังๆนะ ขอบคุณครับแม่ครับ ร่ำรวยค้าขายดี ขอบคุณครับแม่ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะแม่นะ เรื่องรวยอยู่แล้ว เอาสุขภาพไว้ก่อน อายุอย่างนี้ต้องเอาสุขภาพอย่างเดียว ทุกขอให้รวย ครับ ๆก็สุขภาพดี ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เป็นความทรงจำ1 2 หาลูกหลานให้ขึ้นมาอยู่บ้านเฮา